ถ้าวันไหนฝนตกหนักฟ้าคะนองแล้วจู่ๆลมกระโชกลงมาอย่างรุนแรงนั่นอาจไม่ใช่ลมธรรมดาแต่อาจเป็นไมโครเบิร์สหรือเรนบอมปรากฏการณ์นี้เกิดได้ทั้งฤดูร้อนและฤดูฝนแต่พบบ่อยช่วงพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงไมโครเบิร์สแม้จะมากับฝนแต่สิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายจริงๆคือแรงลมซึ่งเกิดจากมวลอากาศเย็นจัดในก้อนเมฆถล่มลงสู่พื้นแบบรวดเร็วแล้วกระจายลมแรงออกทุกทิศพลังทำลายเทียบได้กับพายุทอร์นาโดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหากฝนตกอย่าออกจากบ้านเพราะมันจะเปียก